นี่เลยน้องคีย์แคปราคา3ใบแดงที่เคยพูดถึงไปในคลิปนั้นเอาจริงๆมันก็ไม่เชิงว่า3ใบแดงนะเพราะว่าตอนที่ซื้อมามันลดอยู่ประเด็นคือพี่พิมพ์สัมผัสได้ไงแล้วคือแบบคือเน้นสวยไม่ค่อยเน้นใช้งานเท่าไหร่คีย์แคปก็จะเป็นแบบไซส์ปริ้นอ่ะคือมันจะมีปุ่มอยู่ด้านข้างด้านล่างนะแต่ว่าตัวอักษรที่เป็นภาษาไทยฟอนต์ไทยมันจะไม่มีนะแล้วก็นี่เลยคือมันมีกล่องด้วยเว้ยที่สำคัญคือมันมีกล่องเว้ยพี่อยากจะเน้นย้ำตรงเนี้ยคือขายคีย์แคปมันควรมีกล่องเว้ยมันควรทำแบรนดิ้งแบบนี้แล้วนี่ก็คือเอามาใส่กับตัว M1W ไงตัวเก่ามันอาจจะเป็นสีดำไล่ขาวแต่ถ้าอยากได้ดีมากๆพี่ว่าไปทางคีย์คลอนก็ดีนะแล้วถ้าอยากให้ลองเอาคีย์แคปพวกนี้มาใส่กับคีย์บอร์ดตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ